ยาปรับฮอร์โมนกินให้มึงมีความเป็นสาวมากขึ้นนะ ตอนนี้สิทธิ์นี้ได้เข้าไปจดอยู่ในบัตรทองแล้วคนก็ออกมาตีกันชิบหายวายป่วงตีกันมาอาทิตย์หนึ่งแล้วอะมันยังด่ากันอยู่เลยยังคุยกันไม่รู้เรื่อง ทีนี้ก่อนที่ผมจะไปถามความคิดเห็นพี่บวงเนี่ย ผมก็ต้องสรุปคร่าวๆในมุมมองทั้งสองฝั่งก่อน เพื่อให้มันเป็นการแฟร์แล้วก็ให้หลายคนที่อาจจะไม่ได้ตามเนี่ยได้เข้าใจบริบทว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะ ก็จากที่เมื่อก่อนเนี่ยสาวสอง LGBT พี่ๆจะเทยเนี่ยเขาต้องไปซื้อยาเถื่อนกันไอ้เหี้ยทั้งเจเนเรชันเราต้องพบเจอกับเรื่องแบบนี้ ลองผิดลองถูกกับยาบางคนก็เสียสุขภาพเสียชีวิตไปเราก็ไม่รู้เรื่อง อีกส่วนหนึ่งก็มีความกลัวก็ใช้วิธีการตัดกระโปรงครับพี่ผมเคยได้ยินไหมเอาเหี้ยอะไรมารัดจนไข่แม่งม่วงแม่งเน่าแล้วก็ตัดทิ้งเพราะว่าตัวเองไม่อยากได้เอฟเฟกต์จากฮอร์โมนชายไอ้เหี้ยเมื่อก่อนทำขนาดนั้นเลยพี่บวงไอ้เหี้ยแนะนำกันตัดไข่เหี้ยอะไรเงี้ยมันเป็นเรื่องที่อันตรายมากนะทุกวันนี้ยาปรับฮอร์โมนหรือผมไม่รู้ว่ามันมีตัวยากดฮอร์โมนมันมาด้วยไหมอันนี้ผมไม่ทราบแต่ว่าไอ้ตัวที่เพิ่มฮอร์โมนหญิงเนี่ยมันเข้าไปจดในบัตรทองแล้วเข้าไปอยู่ในแบบเหมือนสิทธิพื้นฐานที่คนธรรมดาทั่วไปก็สามารถขอจากรัฐบาลได้แต่นี่คนก็เถียงว่าความเหมาะสมความจำเป็นมันมากน้อยแค่ไหนทีนี้มาดูฝั่งของคนที่ไม่เห็นด้วยก่อนมีคนออกมาไม่เห็นด้วยเยอะแต่ผมพยายามเอาอันที่มัน make sense แล้วผมคิดว่ามันซอฟต์และมันมีคำอธิบายมากกว่าความเกลียดชังและอารมณ์แล้วกันนะอันนั้นไม่อยากฟังเยอะมันเยอะมากเกินไปแล้วผมว่ามันเลอะเทอะจากสมาชิกวุฒิสภานายแพทย์วีรพันธ์สุวรรณามัยอันนี้พี่บ่งเห็นโพสต์นี้ไหมไม่เห็นอันนี้ไม่เห็นแฮะผมว่าด้วยภูมิหลักเนี่ยนายแพทย์กับสมาชิกวุฒิสภานี่ก็พอจะรับฟังได้นะไม่น่าเกลียดคุณวีรพันธ์บอกว่ายินดีกับ transgender ทุกคนที่ได้รับสิทธิ์ใหม่แต่ผมขอตั้งคำถามถึงสปสชในฐานะหมอและวุฒิสมาชิกครับรัฐประกาศเพิ่มยาฮอร์โมนข้ามเพศ8รายการเข้าสิทธิ์บัตรทองคาดเริ่มกระจายยาได้ใช้ภายใน3วันนี้ก็คือวันนี้เป็นวันแรก10มิถุนายนใน50หน่วยงานทั่วประเทศผมเข้าใจในสิทธิ์ของกลุ่มคนข้ามเพศและไม่ได้ปฏิเสธว่าเขาเหล่านั้นไม่ควรได้รับการดูแลด้านสุขภาพแต่ในฐานะแพทย์ที่เห็นระบบสาธารณสุขไทยจากข้างในมานานขอถามตรงๆว่าตอนนี้สปสชมีเงินพอไหมเรารวยขนาดนั้นเลยหรือครับระบบหลักประกันสุขภาพแห่งชาติกำลังเผชิญปัญหาวิกฤตงบประมาณคลินิกชุมชนอบอุ่นหลายแห่งขาดทุนและยุติการให้บริการโรงพยาบาลชุมชนขาดยาพื้นฐานผู้ป่วยมะเร็งบางรายยังเข้าไม่ถึงยาที่จำเป็นผู้ป่วยที่ต้องล้างไตยังรอคิวอยู่สิทธิ์ในการมีสุขภาพที่ดีเป็นสิทธิ์ของทุกคนแต่เมื่องบประมาณมีจำกัดเราต้องพูดเรื่องลำดับความสำคัญอย่างตรงไปตรงมาครับการข้ามเพศเป็นเรื่องส่วนตัวที่เข้าใจได้แต่ยาฮอร์โมนข้ามเพศไม่ใช่ยาที่รักษาโรคที่คุกคามชีวิตพูดให้เข้าใจง่ายที่สุดก็คือไม่ให้ฟรีก็ไม่ตายคนอยากใช้ก็น่าจะซื้อใช้เองได้ขณะที่เงินภาษีของคนทั้งประเทศนั้นมีไม่มากพอสำหรับทุกอย่างคำถามจึงไม่ใช่ว่าควรหรือไม่ควรแต่คือถึงเวลาแล้วหรือยังประเทศเรารวยขนาดนั้นแล้วหรือและสุดท้ายใครได้รับผลกระทบจากการตัดสินใจในครั้งนี้บ้างนโยบายสาธารณสุขที่ดีต้องตอบได้ว่าสิ่งที่เลือกทำคุ้มค่ากว่าสิ่งที่ต้องสละไปจริงหรือเปล่าหากท่านผู้กุมเงินอยู่ในมือคือสปสชคิดได้แล้วจะประกาศยกเลิกก็คงไม่มีใครตำหนิแต่ตรงข้ามน่าจะได้รับคำสรรเสริญจากคนที่มีสติปัญญาทั้งประเทศนะครับอันนี้คือมุมของนายแพทย์วีรพันธ์พี่บวงจะติชมมุมนี้กันไหมหรือพี่บวงจะให้ผมอ่านอีกมุมมองตรงข้ามอยากได้มุมมอง counter point ก่อนมุมมองตรงข้ามว่าเขามองไง counter point ผมเอามาจาก The Standard ก็เป็นนักการเมืองที่ผลักดันในเรื่องนี้โดยตรงนะฮะผมไม่แน่ใจชื่อเขาแต่ว่าพาดหัว The Standard บอกว่างบฮอร์โมนข้ามเพศมีความจำเป็นไม่ใช่เพียงไม่ให้ฟรีก็ไม่ตายแต่ต้องลงทุนเพื่อลดภาระสาธารณสุขระยะยาวโต้สวปมตัดงบฮอร์โมนข้ามเพศชี้ความจำเป็นทางการแพทย์ลงทุนกับสุขภาพมนุษย์ลดภาระสาธารณสุขระยะยาวสืบเนื่องมาจากสวท่านเมื่อกี้นี้ได้พูดไปนะฮะเขาตอบโต้ว่างบ145ล้านบาทปกป้องคนได้ถึง 20,000 ชีวิตลดภาระสาธารณสุขระยะยาวเบสวงไพโรจน์กุลรองเลขาและรองโฆษกพรรคไทยสร้างไทยได้กล่าวถึงกรณีที่นายวีรพันธ์ตั้งคำถามถึงการใช้งบประมาณในส่วนนี้ว่า
อาจสร้างความเข้าใจคลาดเคลื่อนต่อสังคมเกี่ยวกับความจำเป็นทางการแพทย์ของการรักษาประเภทนี้การระบุว่าสิ่งนี้ไม่ใช่เรื่องคอขาดบาดตายหรือหากไม่ให้ฟรีก็ไม่ตายถือเป็นการมองข้ามข้อเท็จจริงทางการแพทย์เนื่องจากองค์กรในโลกWHOเนี่ยได้รับรองสภาวะ gender dysphoria ในระบบ ICD-11 และองค์กรวิชาชีพทางการแพทย์ระดับสากลยอมรับว่าการบำบัดด้วยฮอร์โมนเป็นการรักษาที่จำเป็นสำหรับผู้ที่ได้รับการวินิจฉัยอย่างเหมาะสมความทุกข์ทางจิตใจจากภาวะดังกล่าวสามารถนำไปสู่ภาวะซึมเศร้าการทำร้ายตนเองหรือการสูญเสียชีวิตได้จริงการอภิปรายเรื่องนี้จึงควรอยู่บนพื้นฐานของหลักฐานทางการแพทย์มากกว่าความรู้สึกส่วนบุคคลในด้านงบประมาณสปสช.ได้จัดสรรงบประมาณสำหรับการบริการดังกล่าวในปีก็ประมาณ2568จำนวน145ล้านบาทเพื่อดูแลประชาชน 20,000 ชีวิตที่อาจจะมีโอกาสในการใช้ตรงนี้เมื่อคำนวณแล้วเราตกเฉลี่ยประมาณคนละ 7,200 บาทต่อคนต่อปีหรือประมาณ600 บาทต่อเดือนต่อคนซึ่งเป็นสัดส่วนที่น้อยมากเมื่อเทียบกับปริมาณรวมของระบบหลักประกันสุขภาพแห่งชาติที่มีมูลค่า 200,000 ล้านบาทนโยบายนี้ไม่ใช่เพียงการแจกยาฟรีแต่เป็นการดึงประชาชนเข้าสู่ระบบการรักษาที่ปลอดภัยมีการตรวจสุขภาพตรวจเลือดประเมินความเสี่ยงและติดตามผลอย่างต่อเนื่องในบุคลากรทางการแพทย์ปัจจุบันคนข้ามเพศจำนวนมากต้องซื้อฮอร์โมนมาใช้เองจากช่องทางออนไลน์ร้านขายยาหรือการแนะนำกันเองในชุมชนโดยไม่ได้รับการตรวจสุขภาพส่งผลให้เกิดความเสี่ยงต่อภาวะแทรกซ้อนเช่นภาวะริ่มเลือดอุดตันโรคหัวใจและหลอดเลือดความผิดปกติของตับและความดันโลหิตสูงการนำผู้รับบริการเข้าสู่ระบบจึงเป็นการป้องกันปัญหาและลดภาระค่าใช้จ่ายในการรักษาภาวะแทรกซ้อนในอนาคตซึ่งสอดคล้องกับหลักการสาธารณสุขสมัยใหม่ที่เน้นการป้องกันก่อนเกิดปัญหาเบสระบุเพิ่มเติมว่าหากต้องการตรวจสอบความคุ้มค่าของการใช้งบเนี่ยควรพิจารณาประเด็นเชิงโครงสร้างเช่นประสิทธิภาพการบริหารจัดการงบประมาณการจัดซื้อยาหรือปัญหาทางการเงินของโรงพยาบาลมากกว่าการตั้งคำถามต่อสิทธิการรักษาของประชาชนกลุ่มเปราะบางสุขภาพไม่ใช่ต้นทุนที่สูญเปล่ารัฐต้องเลือกจะจ่ายวันนี้หรือจ่ายแพงกว่าในวันหน้าผมอาจจะไม่ได้อ่านทั้งหมดนะฮะเพราะมันยาวมากแล้วเริ่มเจ็บคอนะฮะแต่ว่าผมพยายามจะเลือกตรงที่เป็นประเด็นสำคัญเป้าหมายของระบบสุขภาพไม่ได้มีหน้าที่เพียงการรักษาชีวิตแต่รวมถึงการสนับสนุนให้ประชาชนสามารถใช้ชีวิตศึกษาทำงานและมีศักยภาพอย่างเต็มที่ธัญวัฒน์นำเสนอแนวคิดเรื่องทุนมนุษย์ Human Capital โดยระบุว่างบประมาณสุขภาพคือการลงทุนเพื่อลดต้นทุนในอนาคตการที่รัฐออกแบบระบบบริการให้คนข้ามเพศเข้าถึงได้อย่างปลอดภัยช่วยลดต้นทุนจากปัญหาใช้ฮอร์โมนที่ไม่ได้มาตรฐานลดภาวะแทรกซ้อนลดปัญหาสุขภาพจิตและอื่นๆคำถามสำคัญของการออกแบบระบบสุขภาพคือประเทศจะเลือกระบบที่รอรักษาเมื่อประชาชนป่วยหนักหรือระบบที่ลงทุนตั้งแต่ต้นเพื่อลดต้นทุนในอนาคตสุขภาพไม่ใช่ต้นทุนที่สูญเปล่าแต่คือการลงทุนในมนุษย์ซึ่งเป็นทรัพยากรที่มีค่ามากที่สุดอันนี้คือการตอบโต้กันของคนที่เขาทำงานอยู่ข้างในเขาเห็นปัญหาในสปสช.แล้วก็มีภาพสั้นภาพกลางภาพยาวด้วยผมว่าน่าสนใจมากอันนี้ความเห็นของพี่บวงโอเคฟังทั้งสองคนแล้วผมพอจะเข้าใจภาพแล้ว ภาพคือมีเงินจำกัดจะช่วยชีวิตใครจบแค่นี้เลย มันสั้นงั้นเลยพี่บวงไอ้เชี่ยเลย ใช่ แล้วยังไงต่อเพราะฉะนั้นถ้าผมถามคุณว่าคนปกติไม่ต้องจ่ายยาก็ไม่เสี่ยงเป็นซึมเศร้าไม่เสี่ยงฆ่าตัวตายกับกลุ่มที่เป็นโรคงบมีจำกัดช่วยได้จำกัดยังไงก็ต้องมีคนตายทำไมไม่เลือกช่วยคนปกติก่อนเฮ้ยใช่ไม่ปกติพี่บวงคนที่ป่วยไงอ๋อเลือกช่วยคนที่ไม่ป่วยก่อนที่ช่วยคนป่วยอ้าวทำไมไม่ช่วยคนป่วยพี่บวงคือคุณบอกว่าเฮ้ยเราต้องป้องกันเราต้องพัฒนาให้คนแข็งแรงด้วยไม่ใช่แค่รักษาตอนป่วยอย่างเดียวก็แล้วทำไมไม่ไปพัฒนาคนที่มันยังไม่ป่วยหรอวะแล้วงบมันมีจำกัดด้วยอันนี้เราคุยกันว่างบมันมีจำกัดไม่ใช่เหรอใช่หรือว่าในมุมคุณคือมันคือคำถามแค่นั้นเลยว่าประเทศเรารวยหรือเปล่าเรามีเงินพอหรือเปล่าไม่พอแล้วอันนี้ผมไม่ได้จะพูดถึงแค่กลุ่มคนข้ามเพศนะถ้าจะพูดกันแบบขวานผ่าซากเลยก็คือมันต้องรวมทั้งหมดคนที่ดูดบุหรี่มาจนเป็นมะเร็งคนแก่มึงปล่อยตายเลยแล้วมึงเอางบไปพัฒนาคนหนุ่มถ้าจะพูดแบบขวานผ่าซากนะไม่เกี่ยวกับว่าอคติเรื่องคนข้ามเพศหรือเปล่าคือรวมหมดก็ในเมื่องบมันไม่พอ
ถูกปะล่ะอันนี้คือถ้างบไม่พอนะแต่คำถามคือไอ้200,000 ล้านนั่นน่ะจริงๆแม่งพอไหมผมไม่รู้ไงเขาเป็นคนข้างในจริงๆมันควรจะคุยกันในประเด็นนี้ อืม ถ้าทั้งสองท่านบอกว่าทั้งสองท่านเป็นคนข้างในเห็นภายในมาหมดแล้ว มันน่าจะรู้ว่าไอ้200,000 ล้านเนี่ยมันพอหรือเปล่า ใช่ ถูกปะ ใช่ผมเห็นด้วย ถ้าสมมุติคำตอบคือไม่พอ มันก็ต้องเลือกปล่อยตายอ่ะ อืม มันคือความจริง มันแค่นั้นน่ะ ก็เงินมึงไม่พอแล้วมึงทำยังไงวะ คืมันพูดง่ายๆว่าคุณเป็นคนจนน่ะ แล้วพ่อคุณเป็นมะเร็งอ่ะ มันทำยังไงอ่ะ ก็คือคุณก็ต้องปล่อยให้พ่อคุณเป็นมะเร็งตายไง มันทำอะไรไม่ได้ถูกปะล่ะ คุณไม่ใช่พระเจ้า คุณไม่ใช่แบบว่าไอ้เชี่ยกูรักษามึงนะเนี่ยใช้ฮิวหรือคุณไม่ได้มีเงินมันต้องเลือกไง หมายถึงว่าเปรียบเทียบกับครอบครัวที่ต้องดูแลคนทั้งบ้าน แต่ว่าไม่มีตังค์ดูแลก็ต้องปล่อยตาย ใช่เราลองพยายามลดสเกลมาจากสเกลระดับประเทศให้มาเป็นสเกลเล็ก เราจะได้เห็นภาพง่าย มันเป็นเรื่องที่ไม่ได้เป็นเรื่องดีนะ ผมไม่ได้บอกว่ามันเป็นเรื่องดีหรือเรื่องสมควรนะ แต่ว่าเราพูดกันในชีวิตจริงว่า คุณไม่มีเงินแล้วพ่อคุณเป็นมะเร็งอ่ะ คุณจะไปให้พ่อคุณรักษาแบบคนที่มันเป็นเศรษฐีแม่งก็ไม่ได้ถูกปะล่ะ ก็ใช่ พูดกันตามตรง ก็ใช่ แต่ว่าทีนี้พอเราเข้าใจแล้วว่าในสเกลเล็กมันเป็นแบบนี้ สเกลใหญ่มันก็คือเรามีงบอยู่ก้อนหนึ่งอ่ะ แล้วคนในประเทศแม่งก็มีคนที่แม่งป่วยก็จริงอ่ะ แต่บางคนป่วยอ่ะ คุณรักษาแล้วมันกลับมาทำงานได้ไง บางคนป่วย คุณรักษาอีก6 เดือนแม่งก็ตายอ่ะ แล้วเงินคุณไม่พอคุณจะเลือกรักษาใครคุณก็ต้องเลือกรักษาคนที่แม่งกลับมาทำงานได้ถูกปะก็ใช่ แล้วถ้าสมมุติว่าคุณจะบอกว่าเอ้ยยิ่งไปกว่านั้นนะ เราไม่ได้แค่จะดูแลรักษาอย่างเดียว เราจะวางรากฐานให้คนมันแข็งแรง ให้คนมันเป็นประชากรที่ดีได้แล้วเงินคุณไม่พอ คุณจะไปช่วยคนที่แม่งยังไม่แข็งแรงทำไมวะถ้าคุณจะไปช่วยคนที่มันไม่แข็งแรงให้มันแข็งแรงอ่ะ เงินคุณต้องเหลือถูกปะใช่ แต่ตอนนี้เงินคุณไม่พออ่ะคุณต้องเลือกช่วยคนที่แม่งแข็งแรงก่อน ให้แม่งแข็งแรงขึ้นไปอีก ถูกปะถูกพูดกันแบบโลจิกเลยนะ อันนี้ไม่มีอารมณ์เข้ามาเกี่ยวข้องแล้วผมย้ำอีกครั้งไม่ได้แค่กลุ่มคนที่ป่วยเป็นโรคสับสนทางเพศ gender dysphoria แต่มันคือทุกคนมันต้องเป็นแบบนั้นปะวะใช่ย้ำอีกครั้งว่าอันนี้คือในกรณีที่งบมันไม่พอนะถ้างบมันพอทุกอย่างมันก็จบไงผมเห็นด้วยกับพี่บวงผมขอพูดเรื่องนี้เอาแบบสรุปสั้นๆง่ายๆไม่ต้องคุยกันยืดยาวเพราะว่าคนมันเถียงกันเยอะแล้วผมเอา3 จุดแรกคือเรื่องของการจัดลำดับความสำคัญแล้วผมรู้สึกว่าที่เราต้องมาตีกันคนที่เป็นคนที่อาจจะไม่เห็นด้วยกับเรื่องนี้ไม่ชอบ LGBT แล้วก็ด่าสาดไปเลยเนี่ยผมว่าเรามาโฟกัสก่อนที่ว่าปัญหามันคืองบมันไม่พองบมันไม่พอเพราะอะไรเราควรจะมีงบที่มันเพียงพออันนี้คือเอาแบบพูดแบบโลกสวยๆคือเราควรจะมีงบสาธารณสุขงบดูแลสุขภาพที่มันดูแลทุกคนได้เราควรจะมีประเทศที่มันเก็บตังค์ได้มากพอแล้วทุกคนมีการรองรับสุขภาพที่ดีไอ้งบเหี้ยเนี่ยปัญหามันอยู่ตรงไหนคนบริหารเหรอการจัดเก็บงบเหรอหรือมึงแบ่งยังไงคอร์รัปชันเอาเงินไปตรงไหนถ้าเงินตรงเนี้ยเราทุกคนเนี่ยมาจับมือกันแล้วเราพุ่งเป้าไปที่ไอ้เหี้ยเงินตรงนี้เนี่ยแล้วเราพยายามบีบให้ไอ้ต้นทางแม่งมีงบพอนะทุกคนแฮปปี้อากงหลายๆคนก็ไม่ต้องโดนปล่อยตายเพราะว่าเป็นมะเร็งหรือเป็นเบาหวานพี่ๆจะเทยพี่ๆ LGBT ก็จะได้ยาไปกินให้คุณละมุนแล้วคุณก็มีความสุขใช้ชีวิตได้เต็มที่กลายเป็นว่าพอมึงอยู่ในประเทศแล้นแค้นแล้วมึงไม่มีเงินพอมึงก็ต้องมาเป็นหมาที่แย่งเนื้อกัดกันแล้วมึงก็ด่ากันไปด่ากันมาสุดท้ายกันว่าปัญหาที่ควรจะแก้ก็คือมึงจะทำยังไงให้มันมีงบพอเนี่ยไอสัตว์เรื่องเนี้ยแม่งไปเจาะกันแล้วก็กลายไปเป็นมึงมาตีกันผมว่าปัญหาเรื่องของคอร์รัปชันการจัดเก็บเงินตรงนี้ไอ้เหี้ยนี่เป็นปัญหาใหญ่มากเพราะผมคิดว่าไม่ว่าคุณจะเป็นไรสุดท้ายมันไม่ควรจะต้องมาเป็นสภาวะที่มันต้องมาปล่อยตายอะไรเงี้ยประเทศเรามันไม่ได้ขนาดนั้นกูคิดว่าแต่ด้วยความเป็นระบบของมันที่ผ่านมาผมว่าตรงนี้เป็นปัญหาใหญ่แล้วพอมึงไม่ดูภาพใหญ่ปุ๊บมันก็เลยกลายว่าคนก็ต้องมาเถียงว่าใครสำคัญกว่าใครใครจำเป็นกว่าใครกูแล้วต้องเป็นผู้ที่รอดสิต้องรักษากูก่อนต้องรักษามึงก่อนอันนั้นมันก็เป็นเคสในการพูดคุยในกรณีที่มึงไม่มีทรัพยากรซึ่งมันก็เป็นภาพที่เศร้าสำหรับกูอันนี้คือประเด็นแรกพี่บวงเติมในเรื่องนี้ไหมใช่ประเด็นที่อยากจะพูดเพิ่มเติมนิดนึงก็คือ
ผมเห็นคนพูดว่าเฮ้ยแต่ว่าหมอไม่ได้ทำงานอย่างนั้นนะหมอเลือกรักษาไม่ได้ใครมาก็ต้องรักษาหมด ผมอยากจะบอกว่าผมพยายามพาพ่อผมกับอาม่าเข้าไปในระบบความเป็นจริงไม่ได้เป็นอย่างนั้นนะความเป็นจริงหมอเลือกได้ ถ้าไม่คอขาดบาดตายหรือว่าอะไรเงื่อนไขมันก็มีเยอะผมเคยเห็นแต่ว่าถ้าเกิดเป็น ใช่ เคสหมอเลือกรักษาได้ครับมันมีวิธี108,900ที่หมอจะเลี่ยงไม่รักษาคนไข้แบบโดยตรง มันทำได้ครับ เพราะฉะนั้นน่ะในมุมนึงแล้วมันไม่ใช่แค่งบมันไม่พอในมุมนึงหมอในปัจจุบันเขาก็เลือกที่จะรักษา อันนี้พูดตามตรงสำหรับคนที่เคยเข้าไปอยู่ และเห็นว่าระบบมันทำงานยังไง ถึงแม้ว่าจะไม่ได้อยู่แบบคลุกคลีแต่ว่าผมเป็นคนที่แบบพาคนไปแล้วเขาเห็นระบบเขาจัดการแยกแล้วคุณจะบอกว่าเฮ้ยหมอไม่เลือกรักษานะโอ้โหก็เห็นอยู่ว่าเขาเลือกว่าให้คนไหนไปตรงไหนให้คนไหนต้องรอไม่อันนั้นไม่เรียกเลือกหรอมันก็คือจัด priority ไงก็คือคำถามเดิมก็คือการจัด priority ว่างบมันไม่พอทำไงใช่ทีนี้ประเด็น2ของผมก็คือคนพยายามจะมานั่งถกเถียงกันแล้วว่าแล้วอันไหนคอขาดบาดตายอันไหนแบบว่าจะต้องจัดอันดับก่อนอะไรเงี้ยสำหรับผมเนี่ยผมพยายามจะพุ่งไปที่ประเด็นใหญ่ประเด็นเดิมเพราะว่าผมไม่มีความรู้ทางวิชาการมากพอที่จะไปจัดว่าใครควรจะได้รับการรักษาก่อนใครอันนี้ผมไม่เชี่ยวชาญผมพยายามจะคิดว่าไอ้เชี่ยมันไม่น่าจะเป็นเรื่องยากเกินไปที่ประเทศหนึ่งมันจะเก็บหอมรอมริบเอาเงินส่วนกลางเนี่ยเก็บมาให้มันเพียงพอแล้วก็มาใช้จ่ายในส่วนที่จำเป็นจริงๆเนี่ยผมว่ามันน่าจะทำได้แต่ผมเห็นช่องโหว่ของประเทศค่อนข้างเยอะในส่วนของเรื่องยาปรับฮอร์โมนที่หลายคนอาจจะไม่ชอบไม่เห็นด้วยกับทางพี่ๆ LGBT เนี่ยผมว่าก็เป็นความคิดของคุณก็แล้วแต่คุณจะไม่ชอบคุณคิดว่ามันไม่จำเป็นแต่ถ้าจะมองให้จำเป็นในมุมของคนที่ใช้ผมก็พอจะนึกภาพได้นึกภาพไว้พี่บงอย่างที่พี่บงบอกไม่ใช่หมายความว่าเราเห็นด้วยสนับสนุน 100% แต่ผมเข้าใจได้ว่ามันจำเป็นกับเขายังไงตราบใดที่เราไม่ทำผิดเหมือนเมืองนอกในกรณีที่มึงไปเอาจิตแพทย์มากดดันพ่อแม่ว่าถ้ามึงไม่ให้ลูกมึงใช้ยาเพิ่มฮอร์โมนตั้งแต่เด็กๆนะลูกมึงจะบ้าลูกมึงจะฆ่าตัวตายแล้วสุดท้ายพ่อแม่ก็โดนแพทย์กดดันหรือที่เขาใช้คำว่าแพทย์โวกอะไรเงี้ยแล้วกลายไปว่ามึงโดนบีบบังคับให้ต้องทำตามแบบนี้เลยว่าลูกมึงอยากแดกลูกมึงอยากใช้ตามเพื่อนเขาใช้ไปหมดแล้วสุดท้ายก็ไม่มีการคัดกรองแล้วก็ไปเกิดเป็นปัญหา2 3 4 5ผมว่าตราบใดที่บุคลากรแพทย์เราไม่ไปถึงเลเวลนั้นนะการที่มันมียาฮอร์โมนปรับใช้ให้กับทุกคนได้ผมว่าไม่ใช่เรื่องที่ควรจะไปปฏิเสธในมุมผมประเด็นที่3ประเด็นสุดท้ายก็คือเรื่องของความเกลียดชังพอมันไม่คุยกันบนเหตุและผลหรือการอยู่ร่วมกันแล้วเนี่ยมันก็เลยจะเป็นการสาดการด่าการเกลียดกันแล้วมันก็จะสไปรัลไปเรื่อยๆเหมือนที่ซ้ายสุดโต่งสร้างขวาสุดโต่งขวาสุดโต่งสร้างซ้ายสุดโต่งมันก็จะสร้างกันไปเรื่อยๆแล้วความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันของสังคมเราก็ไม่เกิดแล้วก็มีแต่ความเกลียดชังแล้วปัญหาใหญ่เงินก้อนใหญ่เนื้อชิ้นกลางซุปหม้อใหญ่ของเราที่เราควรจะได้แดกด้วยกันก็ไม่มีใครได้แดกไอ้สัตว์ก็มีแต่คนแบบยืนเสียบกันไปเสียบกันมาอันนี้คือภาพที่ผมเห็นกับปรากฏการณ์นี้พี่บุ๋มติชมหรือว่าแย้งตรงไหนได้ไม่มีปัญหาผมว่าปัญหามันคือก็ถ้าเป็นคนข้างในก็น่าจะรู้อยู่แล้วว่าเงิน200,000 ล้านแม่งงบมันไปไหนบ้างทำไมคุณไม่พูดว่าสรุปมันพอไม่พอซึ่งเรื่องนี้ก็คือเป็นเรื่องของหน่วยงานรัฐแล้วพี่บุ๋มพูดเยอะเอาพี่บุ๋มโดนฟ้องนะเฮียมันก็จะเป็นเรื่องเดิมวนกับไอ้สัตว์จัดการกับผิดตรงไหนวะเนี่ยก็พูดตามข่าวก็จะโดนกันไปไงผมไม่ได้พูดแค่ว่าอยากจะให้ถกเถียงเรื่องพวกนี้กันด้วยความใจเย็นนะเพราะว่ามันเป็นเรื่องเซนซิทีฟหลายคนเนี่ยมันคุมกันไม่ได้ผมไม่ได้บอกแค่คนที่ไปล้อไปด่าพี่จะเทยอย่างเดียวแต่ผมก็พูดถึงพี่จะเทยที่มึงคุยเหี้ยอะไรแล้วต้องดีดนิ้วหมดไอ้สัตว์ใครมันจะไปฟังมึงได้ทั้ง2คนมันไม่มีใครอยากฟังมึงถกเถียงกันแบบนี้มันต้องพยายามเริ่มกลับมาประเด็นเดิมของเบเนดิกต์คัมเบอร์แบชซีรีส์อีริกนะฮะมึงเริ่มจากมึงเปลี่ยนตัวมึงก่อนมันจะได้คุยกันรู้เรื่องไอ้เหี้ยหมักไอ้สัตว์ประมาณนี้อันนี้คือประเด็นที่ผมอยากจะทิ้งทวนไว้ให้กับปัญหาเรื่องของฮอร์โมนเพศว่าผมว่าปัญหามันใหญ่กว่านั้นแต่ว่าพอเราคุยปัญหาใหญ่ไม่ได้มันก็ต้องมาตีกันไอ้เหี้ยเรื่องเล็กๆน้อยๆไอ้สัตว์ใช่มันกลายเป็นมาทะเลาะกันเรื่องเล็กๆน้อยๆแล้วมันก็สร้างความเกลียดชังแล้วพอเวลาผ่านไปก็ลืมไปแล้วว่าทะเลาะกันเรื่องอะไรแต่ว่าความเกลียดชังมันก็ยังอยู่เป็นปัญหาไม่จบไม่สิ้น